นี่คือใบกัญชาอร่อยอ่ะชัดมากเลยค่ะชิมอีกได้ไหมคะได้ครับ คุณนิ้นมีสิวไหมครับ มีค่ะปึ๊บวิทยาศาสตร์เรื่องการทดลองรักษาสิวนะฮะ กลิ่นเหมือนชีสอะถ้ามินกินไปเราไปผ่านด่านตำรวจอะมินติดคุกไหมคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินจะพาทุกคนมารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของรอยยิ้มของมนุษยชาติค่ะนั่นก็คือกัญชาเลยค่ะ Is this the real leaf? Is this the cannabis? ประโยชน์แรกที่พบเกี่ยวกับกัญชาไม่ใช่การสร้างรอยยิ้มนะคะแต่มันคือประโยชน์ที่เอามาทำเชือกเพราะว่าต้นกัญชาเนี่ยนะคะมันทั้งเหนียวมันทั้งทนและมันก็ปลูกขึ้นง่ายด้วยการนำกัญชามาบริโภคแล้วก็ใช้ประโยชน์ด้านยาเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วในประเทศจีนค่ะโดยจักรพรรดิเซินหนกเขาเอากัญชานะคะมาสกัดเอาน้ำมันออกมาแล้วก็มาใช้รักษาโรคเกาต์โรครูมาตอยด์ให้คนไข้ผ่อนคลายเวลาที่ต้องคลอดลูกและในช่วงนี้เองนะคะพลังของรอยยิ้มการล่องลอยรู้สึกเหมือนแบบเราได้ติดต่อสื่อสารกับเทพเจ้าเนี่ยก็ได้รับการค้นพบค่ะกัญชาเนี่ยก็เลยได้ถูกนำไปใช้ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหลายๆวัฒนธรรมอย่างเช่นของอินเดียเนี่ยนะคะเขาจะเรียกว่าบังก็จะนำบังเนี่ยไปถวายพระวิษณุแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยกัญชาก็ได้กระจายไปทั่วโลกแล้วก็มีการนำมาใช้เพื่อความบันเทิงรู้ไหมว่าในสมัยกรีกเขาจะใช้ไอ้ใบหนึ่งที่เรียกว่า leaf of laughing ก็คือใบแห่งการหัวเราะด้วยนะคะใส่ลงไปในไวน์เพื่อความแบบสนุกสนานบันเทิงรื่นเริงและใบที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือกัญชาเองค่ะกัญชาแล้วก็มนุษย์โลกเนี่ยนะคะได้จูงมือเติบโตกันขึ้นมาตามประวัติศาสตร์เลยนะแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีกัญชาที่แบบสนุกสนานเฮฮารื่นเริงใช้ประโยชน์ได้มากมายถึงถูกแบนรู้ไหมคะมินทำกันบ้านมาก็คือในสมัยประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐอเมริกานะคะเขาทำสงครามกับยาเสพติดแล้วช่วงนั้นเองมันก็จะมีแคมเปญเกี่ยวกับการกลัวคนต่างชาติเนาะเนื่องจากว่ามีคนดำเนี่ยมาอยู่อาศัยเยอะแล้วก็มีผู้อพยพจากเม็กซิโกเนี่ยขึ้นมาเยอะเขาก็เลยแบบจะทำยังไงดีนะก็เลยเอาสองสิ่งมาผูกเข้าด้วยกันก็คือเปลี่ยนชื่อกัญชาเนี่ยเป็นมาริฮวาน่าเป็นภาษาสเปนแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือสิ่งเสพติดที่คนชนชั้นแรงงานเนี่ยเอามาใช้ทำให้เกิดความรุนแรงทำให้เกิดอาชญากรรมสุดท้ายเนี่ยกัญชาก็เลยโดนแบนไม่ได้โดนแบนแค่ประเทศเดียวโดนแบนแทบจะทั่วโลกเลยจนมากระทั่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองที่กัญชาเนี่ยเริ่มถูกกลับนำมาใช้นะคะในแง่ของการแพทย์แม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็มีการเปลี่ยนกฎหมายด้านนี้เช่นกันถ้าใครอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงอุตสาหกรรมด้านกัญชาของเราเติบโตมาขนาดไหนอะไรใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้ผิดกฎหมายก็เดี๋ยวมินจะไม่ได้เล่าให้ฟังแต่มินจะพาไปที่โรงงานกัญชาที่เชียงรายค่ะตอนนี้นะคะมินอยู่ที่หน้าโครงการศึกษาวิจัยกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท Golden Triangle Group กับมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงรายค่ะที่นี่นะคะเขาจะเป็นศูนย์วิจัยมีการปลูกเกี่ยวกับกัญชาแล้วก็มีการผลิตสารอะไรสักอย่างมินก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่มินนัดคนที่รู้ไว้แล้วนั่นก็คือพี่คริสนะคะซึ่งเป็น CEO ของ Golden Triangle Group ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาให้ความรู้นะเกี่ยวกับกัญชาว่าตอนนี้กัญชาเป็นยังไงปลูกยังไงกฎหมายในไทยเป็นยังไงบ้างมีการนำไปใช้ประโยชน์อะไรก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะพี่คริสคะ
สวัสดีครับคุณมิ้นสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Cannabis Genetic Research Center ของเรานะครับ คุณมิ้นเข้ามาข้างในเลยครับ ได้เลยค่ะอู้เขียนว่าสถานที่ผลิตยาเสพติดด้วยนะคะเนี่ยกลิ่นนี่คือขึ้นจมูกอยู่ตรงนี้ ที่นี่เนี่ยทำอะไรบ้างคะ ที่นี่เรานำเข้าเมล็ดพันธุ์ของเราจากสเปนมาคัดสรรหาแม่พันธุ์ที่เหมาะสมในการปลูกที่เชียงราย เพื่อให้ได้สารสกัดในการที่เอาไปใช้ทางการแพทย์และอุตสาหกรรม มันไม่ใช่ผิดกฎหมายเหรอคะ กัญชากับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยเราอยู่คู่กันมานานมากแล้วแล้วก็มีตำรับยาไทยเนี่ยถึง 98 ตำรับ แต่ว่าต่อมาเนี่ย UN ก็ประกาศว่ากัญชาเนี่ยผิดกฎหมายเหมือนเฮโรอีนเลย ล่าสุดเนี่ย UN ต้องการจะให้เราใช้ผลประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์ให้ได้มากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ควบคุมเฉพาะสารที่ออกฤทธิ์ทางประสาท ถ้าสมมุติว่ามีสารที่ออกฤทธิ์ทางประสาทหรือว่าเกิน 1% เพราะมันจะต้องเป็นกัญชาต่ำกว่า 1% เราก็เรียกว่าเป็นกัญชงแล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในปัจจุบัน ถ้าเราเปรียบเทียบ THC ว่าเป็นสารที่ออกฤทธิ์หวานไอ้ต้นที่หวานน้อยก็เป็นกัญชงวันที่หวานมากหน่อยก็ไปเป็นกัญชา มันถูกควบคุมที่สารแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองในต้นเดียวกัน แล้วปัจจุบันเนี่ยกฎหมายไทยนี่เป็นยังไงบ้างคะ ตอนปลายปี 2018 รัฐบาลไทยก็เริ่มสนับสนุนการใช้กัญชาทางการแพทย์ ปลายปีที่แล้วที่มีกฎหมาย 2 ตัวออกมา บอกว่าก้านรากใบเนี่ยไม่เป็นยาเสพติดหรอกอีกต่อไป แต่ว่ามันก็ยังต้องถูกควบคุมด้วยกฎของอย.เช่นถ้าคุณไปทำข้าวกล่องกะเพราส่งเซเว่นคุณก็ต้องมีอย.ก่อน ต่อมาไปก็ได้กฎหมายที่อนุญาตให้คนไทยทุกคนสามารถปลูกกัญชงได้แล้ว แต่ต้องที่สำคัญคือคุณเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหน แล้วก็คุณจะไปขายให้ใครครับผม จะพาไปดูห้องไหนก่อนยังไงบ้างคะ เราจะพาไปที่ห้องแม่พันธุ์ใช่ไหม Hi May Hi Sawadika. โอ้สวัสดีค่ะ Hola buenos dias Buenos días. What is your criteria in choosing the mother? Well, first we take the flowers to lab test, so we know all the total cannabinoids that is present on the flower. And then next criteria is strength of the plant, vigor, and terpenes, smell and taste. Those are the three main aspects that we are looking for selecting a mother plant. And what is your final product? This is our already selecting 18 mothers from 200 seeds. So then in the future we will grow from clone, not from seed, and that is the only way we can assure stability and uniformity on the final product. เรียบร้อยค่ะพี่เพชร ไปครับ ไปดูในสเต็ปต่อไปของเรากันดีกว่า ขอบคุณค่ะคุณไคเม่ muchas gracias Kopuka, muchas gracias. Operation ที่สำคัญที่สุดคือการสร้างราก ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับรากก็จะเติบโตขึ้นมาเต็มสักประมาณขนาดนี้ อันนี้ที่เราเรียกว่า ready clone พร้อมที่จะเอาไปปลูกต่อนะครับเอาไปทำใบ ที่นี่ควบคุมอะไรบ้างนะคะ ที่นี่ควบคุมทั้งความชื้นนะครับแสงคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนและความเร็วลม คุมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ ใช่ครับ แถวนี้เข้าสว่างโอ้โห ในห้องนี้เราเปิดไฟเกิน 14 ชั่วโมง เขาจะคิดว่ามันเป็นหน้าร้อนอยู่ตลอดเวลาเขาจะผลิตใบอย่างเดียวแล้วจะไม่มีวันออกดอก ไม่มีวันออกดอกเลยเหอคะ ใช่ครับ เพราะว่าต้นกัญชาเนี่ยเป็นพืชล้มลุก เข้าหน้าหนาวเนี่ยเขาถึงจะเริ่มผลิตดอก เพราะว่าวันเนี่ยเริ่มสั้นลงเรื่อยๆ เมื่อแสงแดดน้อยกว่า 12 ชั่วโมงเนี่ยต้นกัญชาก็จะเริ่มออกดอกนั้นในแอเรียนี้ที่เราเดินผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมเรียกว่าเป็นซัมเมอร์โซนที่นี่จะมีแสงแดดเกิน 16 ชั่วโมงตลอดเวลา เพื่อให้เขาผลิตใบ ครับเมื่อเขาโตได้เต็มที่ต้นขนาดฟุตนิดๆขนาดนี้มีรากเต็มขนาดนี้ก็ได้ไซส์ที่เหมาะสมที่จะพาไปออกดอกละ อยากลอง CBD แล้วเนี่ยค่ะ ลองชิมซะหน่อยเลยไหมฮะ เฮะ ได้เหรอคะ ได้สิครับ ลองดูซิว่ารสชาติใบเป็นยังไงครับเพราะว่าใบของเราหวานมากนะครับไม่เหมือนกัญชาทั่วไป นี่คือใบกัญชาอ่อนที่มี CBD สูง โอเค ไม่มี THC ไม่เมาแน่นอนครับ หวานมีกลิ่นกัญชานิดหน่อยตรงปลาย แต่ว่าหวานมากๆนะคะ ชิมอีกได้ไหมคะ ได้ครับ นี่นะคะ CBD อร่อยอ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปห้องไหนต่อคะ เราพาไปวินเทอร์โซนไปดูที่เขาออกดอกกันดีกว่า
ว่างขนาดนี้ครับพี่คริส เพราะว่าห้องนี้เนี่ยเราต้องให้แสงเขาเต็มที่เพราะแสงเป็นแหล่งพลังงานที่เขาจะรับจากใบเพื่อจะไปใช้เปลี่ยนมินเนอรัลมาเป็นคานาบินอยด์ที่ดอกเนี่ยจะเป็นส่วนที่มี CBD ที่เข้มข้นมากที่สุดที่เอาไปสกัดคุณมิ้นลองดมดูไหมครับเนี่ยผมจับให้คุณมิ้นดมดู อุ้ยดูสิคะ ต่างกันอยู่นิดหน่อยของแต่ละต้นนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนี่คือเรียกว่ากลิ่นอะไรคะเนี่ย กลิ่นในกัญชาเนี่ยเขาเรียกว่าเทอร์ปีนเนี่ยเป็นกลิ่นของต้นไม้ธรรมชาติ ที่เห็นตรงนี้ค่ะก็จะเป็นดอกอูมของมันเลยมันคือตัวเมียใช่ไหมคะพี่คิดคะเนี่ยถ้าดูใกล้ๆนะจะเห็นเลยว่าจะตรงขนนะคะจะมีแบบเหมือนเป็นน้ำมันอยู่ตรงปลายๆด้วยค่ะทุกคนบอกว่ากลิ่นกัญชานะคะมันจะชัดมากตรงโคนมันจะขอดมนะคะชัดมากเลยค่ะอันนี้เป็นห้องที่ใช้เตรียมนิวเทรียนหรือสารอาหารที่ปั๊มไปแต่ละห้องทำไมถึงเรียกว่าห้องนิรภัยทุกคนอยากรู้ไหมคะอันนี้ก็จะมีที่เราเก็บดอกกัญชาไว้ก่อนที่จะนำไปสกัดอันนี้เป็น ตากแห้งไหมคะอันนี้ อันนี้ตากแห้งเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เราทำแฮงดรายแล้วฟรีซดรายผมจะให้คุณมิ้นลองดมดูถุงนี้ว่าหอมไหม หอมมากเลยค่ะ ไม่มันเป็นกลิ่นของกัญชาที่มันไม่ได้แบบเขียวมากขนาดนั้นอะกลิ่นมันอ่อน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีสายพันธุ์ที่มันเรียกว่าเมื่อกี้เราพูดกันว่าสายพันธุ์มันจะเสถียรหรือเปล่า ในเมล็ดที่เรานำมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์นิดหน่อย ที่ทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่เหมือนกับต้นอื่นๆที่เราปลูกอย่างเช่นกลิ่นอันนี้ ถ้าหลับตาดม ๆได้ค่ะ แล้วบอกผมเชื่อว่าคุณได้กลิ่นอะไร กลิ่นเหมือนชีสอะ ใช่ครับ อันนี้เป็นชีสเทอร์ปีนครับผมได้กลิ่นเหมือนชีโตสเลยครับข้างในถุง มีอีกไหมคะ มีครับอันนี้อีกอันเลยครับครับ กลิ่นอะไรอะคะ กลิ่นมะม่วงครับเป็นมะม่วงเทอร์ปีนซึ่งอันเนี้ยพวกกลิ่นพิเศษพวกเนี้ยเราสามารถจะทำเป็น CBD บัสในอนาคตเนี่ยเราสามารถส่งออกไป Dispensary ในยุโรปได้ แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรอะคะ ในยุโรปเขาอนุญาตให้นำดอกเหล่านี้ไปสูบได้ครับทางการแพทย์และสันทนาการครับว่าหนึ่งในวิธีที่จะนำคานาบินอยด์เข้าไปในร่างกายที่ดีที่สุดทางการแพทย์หลาย ๆ ที่ก็ยังยอมรับในการสูบอยู่ แต่ว่าในประเทศไทยห้ามสูบโดยเด็ดขาด สารคานาบินอยด์เนี่ยในกัญชาเนี่ยเป็นสารที่มีองค์ประกอบเหมือนน้ำมัน ในการที่จะละลายสารพวกนี้ออกมาเนี่ยมันต้องใช้ไฮโดรคาร์บอนเบสเท่านั้น เราเลยเลือกใช้ CO2 supercritical extraction ที่จะออกมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นครูดสารสกัดคานาบินอยด์โดยเฉพาะ อันนี้ก็เป็นท่อออกที่เราลดความดันคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปแล้ว อันเนี้ยที่เป็นสีเหลืองทองออกมาเนี่ย อันนี้เป็นสารที่มี CBD สูงมากเลยมิ้นถอดถุงมือออกมาผมจะพาผิวคุณมิ้นให้ดูว่า อ่ะได้ค่ะพี่พิช เอาถูไปเรื่อยๆน่ะมันจะซึมเข้าไปในผิวหมดเลย เมื่อใช้ภายนอกหรือเป็น CBD เองเงี้ยออกฤทธิ์เหมือนสเตียรอยด์แก้อักเสบทุกชนิดของผิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสะเก็ดเงินสะเก็ดทองหรือถึงแม้จะเป็นเรื่องของสิวอย่างเช่นในขวดนี้ตัวอย่างเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นสูตรเบื้องต้นในการไปทำยารักษาสิวคุณมิ้นมีสิวไหมครับ มีค่ะ ปึ๊บนี่ครับแต้มหัวสิวได้เลยครับ ตอนนี้ก็คือจะแต้มสิวในแลบทุกคนเห็นสิวไหมคะนี่คือการแต้มสิว วิทยาศาสตร์เพื่อการทดลองรักษาสิวนะฮะ นอกจากสิวแล้วมีอะไรอีกคะ ในต่างประเทศเนี่ยในการใช้ CBD รักษาแผลหลังผ่าตัดเนี่ยได้ผลที่ effective มากๆเลยจะทำให้ลดแผลเป็น ถ้าสมมุติว่าเอาไปโดนความร้อนจะออกฤทธิ์ anti anxiety หรือว่าออกฤทธิ์คลายความเครียดนะครับไม่ใช่ช่วยให้นอนหลับแต่ช่วยให้นอนหลับลึกมากขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาคุณมิ้นไปดูที่คณะคหกรรมที่ทำอาหารไทย CBD ให้
คุณมิ้นไว้ชิมวันพรุ่งนี้ วันนี้พี่กิ๊กต้องไปไหนคะเนี่ย วันนี้ต้องไป ไป เทสต่อ ทำงาน ไปทำงานต่อ ได้เลยค่ะบ๊ายบายพี่กิ๊กพรุ่งนี้เจอกันค่ะ พรุ่งนี้เจอกันครับ ตอนนี้นะคะมีมาอยู่ในครัวนะฝ่ายคหกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะสวัสดีค่ะพี่คะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำอะไรให้มินกินบ้างคะ วันนี้เราจะทำเป็นเหมือนอาหารเหนือ อือหือ แต่ว่าเป็นผสมผสานญี่ปุ่นเป็นอาหารทดลองนิดหน่อย ก็จะมีข้าวผัดกัญชง อ่าฮะ มีไก่เทริยากิ ค่ะ มีปลาชูชี แล้วก็มีซุปค่ะซุปกระดูกหมูกัญชง สงสัยว่ากัญชามันมีรสพิเศษของมันเนาะทีเนี้ยเราจะเลือกได้ไงว่าเราจะเอามาใส่ในเมนูไหนให้มันอร่อย คือกัญชามันอูมามิของมันอยู่แล้ว มันก็จะมีน้ำมัน น้ำเนย แล้วก็แค่เปลี่ยนไปไปผสมไปละลายกับอะไรสักอย่างก็ให้รสชาติมันแบบออกมา อย่างเช่นไก่ทอดอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้น้ำมันหมักไก่ก็จะนุ่มด้วย แล้วมันก็จะหอมขึ้น นี่นะคะทุกคนอร่อยอ่ะก่อนมินจะกินมีคำถามก่อนว่าถ้ามินกินไปแล้วแบบเกิดมินไปผ่านด่านตำรวจแล้วเขาตรวจมินอย่างเงี้ยมินติดคุกไหมคะ ก็ต้องมีใบเสร็จสิคะว่าไปทานร้านนี้มาอย่างร้านถูกต้องตามกฎหมาย กฎหมายบอกแล้วว่าการลากใบเนี่ยไม่เป็นสิ่งเสพติดอีกต่อไป เมื่อในสิ่งที่เราทานเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งเสพติดต้องกฎหมายบอกปลดล็อกการลากใบทั้งกัญชาทั้งกัญชงแล้ว ถ้าเรามีจุดที่อธิบายได้ เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายตำรวจก็จับเราไม่ได้ แต่ที่เรากินกันวันนี้เนี่ยเป็นใบกัญชงถึงแม้กินมากแค่ไหน ก็คงไม่ไปดีเทคในชุดตรวจ THC ที่ตำรวจใช้ตรวจกัญชา นี่อย่างในใบที่มันมีเคซีสูงๆอะเวลาเรากินเข้าไปแล้วเราไม่แบบ คนอาจจะชอบคิดว่ากินกัญชาแล้วแบบเมาแน่ๆคือกัญชาคือเมาชัวร์ ครับ ๆอืม ก่อนอื่นเลย THC เนี่ยมันเป็นสารออกฤทธิ์ทางประสาทใช่ไหมถ้ามุนคนที่ไม่เคยได้รับมันมาก่อนเลย ได้รับในปริมาณมากๆโอ้แน่นอนก็ต้องออกอาการมึนเมาหรือออกอาการแต่ข้อดีเขาก็มีเต็มไปหมดเลย ข้อดีเขาคืออะไร ถ้าใช้ภายนอกกับกล้ามเนื้อจะซึมเข้าไปรักษากล้ามเนื้อที่ปวด เพราะว่าเมื่อไหร่ออกฤทธิ์ทางปลายประสาทออกฤทธิ์ทางประสาทก็ช่วยควบคุมความเจ็บปวดได้ ใช้ภายใน THC เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครเคยได้เสพกัญชา แล้วได้เสพ THC ก็จะรู้ว่ามันจะหิว แล้วมันก็จะนอนหลับ มันชีพ ใช่ มันชีพภาษาอังกฤษเรียกว่ามันชีพไม่ว่าจะป่วยทางผู้ป่วยมะเร็งเราไม่รู้ว่า THC เนี่ยฆ่ามะเร็งได้มากแค่ไหนหรอก แต่ว่าถ้ากินอิ่มนอนหลับเนี่ยเราก็ชนะโรคทุกโรคไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ จริงครับแล้วผลข้างเคียงมันคืออะไรคือวินน่ะเคยไปลองที่ตอนนั้นอัมสเตอร์ดัมกับคุณแม่ด้วย แล้วก็เคยไปลองซ้ำอีก ที่ซานฟรานค่ะซึ่งตรงนั้นน่ะมันถูกกฎหมาย คือลองครั้งแรกจำได้ว่าแบบมินหลับไปเลยคือแบบไม่ใช่หลับด้วยมันวูบมันเหมือนมันแบบภาพตัดแล้วก็แบบแพนิคแล้วมินก็ไม่เข้าใจว่าแบบมันเกิดขึ้นอย่างนี้มันอันตรายไหมมันเป็นอะไรแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็น recreational นะแล้วเราก็ไม่มีการตรวจสอบว่ามีสารตกค้างเท่าไหร่เพราะนั้นอันหนึ่งก็อาจจะเป็นอาการจากสารตกค้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลหะหนักหรือยาฆ่าแมลงอันที่สองก็เป็นไปได้อีกเพราะคุณมิ้นไม่เคยได้รับ THC มาก่อนครั้งแรกอาจจะได้รับปริมาณที่รุนแรงอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ THC เข้มข้นมากใช่ไหมครับก็ถูกอาการเรียกว่าเนี่ยออกฤทธิ์ทางประสาทหรือจิตหลอนบ้างเล็กน้อยก็อาจจะกลัวแพนิคหรือว่าที่เรียกว่า paranoid บ้างก็เป็นรูปแบบของ medical cannabis ที่ใช้ THC ด้วยเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาทำคุณมิ้นไปบอกว่าเนี่ยนอนไม่หลับเลยอาจจะเครียดบ้างอะไรบ้างทำงานเยอะอยากจะได้อะไรให้ช่วยให้นอนหลับจังเลยเขาก็จะโอเคงั้นคุณมิ้นลองตัวนี้ก่อนนะลองไปแล้วเนี่ยมี side effect ไหมถ้าไม่โอเคตัวนี้เหมาะสมกับคุณมิ้นแล้วพอมันเป็นทางการแพทย์เนี่ยคุณมิ้นกลับไปใหม่ไปซื้อตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมและนี่พอเป็นทางการแพทย์มันก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเป็นทางแพทย์ทุกอย่างมันจะละเอียดยิบ ใช่ แล้วก็ตรวจสอบได้แบบปริมาณแน่นอน ถูกต้องนั่นคือคีย์เวิร์ดเลยค่ะของที่เราใช้ทางการแพทย์เนี่ยมันต้องคงที่ปริมาณแน่นอนพาราเซตามอลต้องเป็นพาราเซตามอล500 มิลลิกรัม อ่ะใช่ ใช่ใช่ จะชิมด้วยค่ะนี่นะคะเนี่ยไก่เทอริยากิมีอะไรอยากฝากไหมคะพี่เฟยคะถึงอนาค
คตของกัญชาในประเทศไทย เราก็ไม่อยากให้ความไฮป์ของความเมาอ่ะเป็นตัวชูโรงของกัญชากัญชงอย่างเดียวกัญชาตัวกัญชงจริงๆเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็ไมโครโดสไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรืออะไรเนี่ยมันก็สามารถเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ได้ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะมารอดูว่าอนาคตต่อไปจะเป็นยังไง ขอบคุณมากเลยครับคุณเน้นครับสวัสดีครับ